เยอะดีนะมะกรูดมะนาวแช่น้ำผึ้งไปเลยบรรเทาอาการคัดจมูกค่ะการไออาการจามมะกรูดมะนาวอินทรีย์ในสวนเราเองใส่น้ำผึ้งไปเลยนิดนึงนะคะว่าเดี๋ยวน้ำมะกรูดมะนาวเขาจะออกปิดฝาง่ายหาทำง่ายอยู่ป่ะไม่มีอะไรทำก็หา